ผมมาครับผมคลิปแรกครับผมเกมที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับผมแลกล็อกโมบายครับผมกำลังมาครับช่วงนี้แล้วก็ลางานถึงกับลางานมาเล่นนะครับผมโอ้เอาแอบไปที่อื่นก่อนตายนะครับผมไม่เป็นไรเราเซฟไว้ที่มอลล็อกอันนี้อยู่ในพีระมิดชั้นหนึ่งสู้ได้ไหมลองเบิ้ลแม่งเลยวิ่งหมาดำยิงแม่งก่อนเลยไม่รู้จะพูดอะไรมากลองยิงเลยอีกทีเรียกว่าไหนเรียกว่า52นะครับผมโอ้มีฮันเตอร์มีน็อกด้วยถามว่านี่ดูเรตาตัวละครเนี่ยเป็นฮันเตอร์เลือด46ครับผมแต่ใหญ่ก็ลงอันนี้เด็กเสร็จปุ๊บก็ให้ลง A นะครับผมส่วนสกิลครับผมสกิลแล้วก็นี่กันเลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกิลที่บวกเด็กฮิตเพิ่มความแรงให้กับธนูครับผมแล้วก็ดับเบิลครับอันนี้ถ้าจะไม่ผิดเป็นแอโร่โชว์นะครับผมแรกๆถามว่าโอเคไหมก็โอเคครับผมช่วยเคลียร์มอนสเตอร์ได้เร็วดีใครอยากเอามาก็โอเคนะอันนี้แทบหยุดผมว่าไม่ค่อยช่วยอะไรมากมายรู้สึกวางไม่ค่อยตรงด้วยอันนี้ถ้าไม่ผิดเป็นชาร์กแอโร่ที่เป็นอะไรนะถ้าเป็นในและก็ยิงแล้วก็เด่นออกไปอันนี้พอเป็นฮันเตอร์อินพูฟครับผมมาก่อนเลยครับเอจิและเด็กครับอันนี้น่าเหมือนสกิลวิดบีครับผมบวกสเตตัสต่างๆอ่านเอาละกันขี้เกียจพูดหลายคนเขารีวิวไปแล้วอีกอันที่น่าจะอัพต่อไปคือสกิลนี้ครับผมสกิลทำให้นกออกแรงขึ้นอันนี้คือวิดบีดอันนี้ทำให้นกออกใช่โอเคอันนี้วิดบีดอันนี้ปล่อยนกงงครับผมช่างมันเถอะหลายคนรีวิวแล้วปะต่ออันนี้มาทางเควสป้ายครับผมนี่เดี๋ยวตัวนี้ให้คุยไว้ก่อนสามารถเทเลพอร์ตมาที่นี่ได้เป็นการยืนยันครับผมคุยกันเข้าไปมันได้บีวิงด้วยคือมันคุณสามารถเทเลพอร์ตมาที่นี่ได้การเทเลพอร์ตหลายคนไม่รู้ว่าเทเลพอร์ตยังไงคุย NPC ครับผมแล้วก็เทเลพอร์ตมา2 นาทีแล้วยังไม่ไหนไปไหนเลยดูแมปครับผมมันกลับให้ไปที่คอนเทนเนอร์นะส่วนใหญ่คันเดินเสร็จมันก็ชี้ไปมันไม่ชี้ไปคอนเทนเนอร์นะมันชี้ในเมืองนี่แหละแต่มันไปค้างของเควสเนี้ยอยู่มันก็เลยไปที่นู่นคนอื่นเขาเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับผมมากดในโมบายง่ายดีต่อไปพอไปมอครับผมเอาเฟสบอกให้ไปคุยกันตรงนี้ง่ายมากครับเว็บบ้านนี้เราดูถ้าใครเคยเล่นนะล็อกแล้วก็ล็อกมันจะง่ายมากเลยรู้เลยว่าแมปไหนไปแมปไหนแล้วไปยังไงมอนเตอร์ตัวนี้ชื่ออะไรแล้วไปยังไงด้วยมันจะง่ายครับผมพอคลิปต่อไปจะมาเริ่มตัวใหม่เป็นอะไรเป็นโจเลยลองเล่นโจดูบ้างโจยังไม่เคยเล่นหาปลาหน้ายิงหาปลาหน้าเลเวล55คุยครับคุยเควสแล้วไปกลับไปที่ป้ายถ้าจริงๆใช้บีวิงก็ได้ครับแต่เดินดีกว่าเปลืองรับรางวัลแล้วก็ไม่เดินไม่น่ากดแต่ก่อนอย่างอื่นไม่เป็นไรครับผมตรงนี้ครับถามว่าสำคัญไหมถ้าจะไม่ผิดมันจะบวกสเตตัสนะค่าสเตตัสเพิ่มตอนนี้บวกแม็กเฮดพีมาให้ป่ะผมไปยิงมอนเตอร์ครับผมในค่าอีพีจากมอนเตอร์
นี่เหรียญครับผมเหรียญเอาไปทำอะไรหลายคนบอกเหรียญไม่ทำอะไรครับผมกดก่อนเราไปดูกันว่าเหรียญทำอะไร อันนี้ไม่ใช่นะก็ดูมั่วๆไปไหนนะตีบวกไปดูเหรียญก่อนอ๋อเหรียญนี้ไม่ทราบอุปกรณ์เดี๋ยวนะลังเลคนลังเล2 4 2 2เคลียร์เควสก่อนเดี๋ยวผ่านไปคุยกับปิโกโก้ที่มอล็อกพออยู่มอล็อกสบายเลยไปหากันว่าเหรียญทำอะไรเอาแล้วไงจะโชว์ทั้งนอกอยู่ไหนหา MVC ไม่เจอเนี่ยลงเมื่อกี้แหละข้ามไปก่อนอะไรข้ามไปก่อนหาไม่เจอมาสร้างอุปกรณ์กันสิ่งที่อยากได้ครับผมตอนนี้อยากได้อันนี้ครับประมูลดับเบิลโบนอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็นธนูที่โจมตีธรรมดาก็สามารถดับเบิลเลเวล5ได้โอเคทำไงถึงได้ครับเวลาอยากหาของอะไรพวกนี้ก็กดอย่างนี้เลยต้องหาไอเทมนี้กดนี่แล้วก็ติดตามตัวพวกนี้ครับผมกดค้นหาเดี๋ยวเควสมันจะขึ้นข้างๆอย่างนี้นี่แล้วก็ไปสามารถตามหาได้ว่ามอนเตอร์พวกนี้มันอยู่ไหนติดดาวไว้ว่าหาจากปิโกพิโอเน่ไว้ไม่ถึงไปติดดาวปิโกไว้เจาะรูอุปกรณ์กลับไปไม่เจาะก็ได้ไม่เจาะก็ได้เก็บไว้เลยเก็บไว้เจาะคนเดียวเลยมึงงกนิดนึงคุยหน่อยไม่ได้เล่นตัวต่อครับผมเดินเควสป้ายวันนี้เราเดินเควสป้ายเฮ้ยมีอะไรวะเหลือมันเยอะแยะเจอแล้วว่าเหรียญทำอะไรเดี๋ยวอันนี้กันถ่ายรูปที่มอล็อกไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวไปหาที่ถ่ายรูปกันด้านบนแต่เมื่อกี้บอกเหรียญสีแดงทำอะไรเหรียญโพลิ่งนี่ครับผมทำเครื่องทำซีซ่าไม่ใช่นี่แม่จะโชว์เทพซื้อภาพก่อนนี่เอามาซื้อพวกนี้ครับดูเหรียญนี่ก็ต้องเวล50ครับผมก็แล้วแต่เมืองนะครับบางทีอันไหนดีก็ทำอันไหนไม่ดีก็อย่าไปทำมันเมื่อกี้ผมได้นี่มาผมจะลองทำนี่ดูขาดอีก100 อันต้องไปหาจากไหนหาจากข้างคาวคงนะคือถั่วไทยข้างคาวดำครับผมแล้วก็เห็ดม่วงเราติดดาวตัวอะไรดีเห็ดม่วงดีกว่าอีกเยอะหน่อยขี้เกียจไปอันนี้ทำได้เลยจะทำไหมถามว่าทำไปทำไมเดินเควสต่อถ่ายรูปมุมสวยหันหน้ามาเท่ๆ1 รูปดูโปรไฟล์ถือว่าสวยบันทึกไหมบันทึกลงอัลบั้มบันทึกลงเครื่องด้วยอนุญาตยืนยันพอ
สวยสวยกลับไปตอนนี้หนักเครื่องกว่าเดิมเยอะตอนแรกคิดว่าโทรศัพท์เล่นไม่ได้แล้วโหความจำเต็มนะครับผมก็กระตุกนะครับผมไปลบไม่น่าเซฟเลยกูข้อมูลไปที่ไอ้ฆ่ามอนเตอร์ฆ่าปิโก้ฆ่าขังข้าวแดงฆ่ามดดำฆ่ามดใช่ปะนะน่าจะมดไปยิงมดก่อนลองไปยิงอยากยิงมันไส้ในอารมณ์เลยนี้10 นาทีละน่าจะยาวเกินไปงั้นเดี๋ยวเช็คใหม่เป็นนี่ดีกว่าทำธนูอันนี้แค่นี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้กันเลย